แมวน้อยทะลุมิติตอนที่ 1976 เริ่มกันเถอะอะไรกันหวังเจี้ยนตงมองโลกที่หมุนติ้วอยู่รอบตัวทั้งหมดที่อยู่ในสมองของเขาคือความไม่อยากเชื่อแม้แต่ตอนที่กำลังจะตายเขาก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเขาขับเคลื่อนเจตจำนงเพลงดาบขัดเกลามันจนเข้มข้นถึงขีดสุดเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างที่ขวางทางเขาตั้งใจจะยื้อการดวลออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะได้เล่นงานอีกฝ่ายและเกิดเป็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อแต่ทันทีที่หมอนั่นเคลื่อนไหวโลกก็หมุนติ้วรอบตัวเขาทุกอย่างจบลงโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวหมอนั่นแสดงกระบวนท่าตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำได้อย่างไรเขาไม่รู้อะไรเลยสักอย่างศิลปะเพลงดาบของมนุษย์สามารถรวดเร็วว่องไวได้ขนาดนี้หรือลู่จีข้าขอโทษข้าคิดจะอย่างกระบวนท่าของเขาเพื่อเป็นข้อมูลให้เจ้าแต่พละกำลังของข้ามีจำกัดสำหรับหมอนั่นข้าไม่ต่างอะไรกับเหยื่อที่เป็นเป้านิ่งหวังเจี้ยนตงเสียใจสุดขีดร่างของเขาแหลกสลายไปที่ด้านล่างสังเวียนประลองหลิวลู่จีเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตาเขาแทบลมจับนั่นคือผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับ3ในบรรดา10สายตรงฝ่ายในนะแต่กลับถูกสังหารในกระบวนท่าเดียวแบบไม่มีทางสู้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะสู้กับศิลปะเพลงดาบที่รวดเร็วขนาดนั้นได้หรือหลิวลู่จีครุ่นคิดหนักในใจลึกๆเขารู้คำตอบไม่มีทางที่เขาจะต้านทานการโจมตีนั้นได้เลยแต่เขาก็ยังไม่อยากยอมแพ้ความดื้อดึงไม่ปล่อยให้เขาถอดใจเพียงเพราะมีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่ายืนอยู่ตรงหน้าไม่เคยมีอุปสรรคใดทำลายความตั้งใจของเขาได้และเขาก็ไม่คิดว่าครั้งนี้จะแตกต่างทันใดนั้นสัญชาตญาณการต่อสู้ในดวงตาของหลิวลู่จีก็เปล่งประกายขึ้นอีกรอบข้ารู้แล้วเจี้ยนตงความตายเจ้าไม่สูญเปล่าแน่เจ้าไม่สามารถบีบให้เขาเปิดเผยไม้ตายสุดยอดออกมาได้แต่ข้าพบข้อบกพร่องในศิลปะเพลงดาบของเขาแล้วหลิวลู่จีกำหมัดแน่นขณะพลังปราณพลุ่งพล่านอยู่ในร่างกายในที่สุดเขาก็พบทางออกจากการวิเคราะห์ของเขาสิ่งที่เรียกว่าไม้ตายของอีกฝ่ายนั้นเรียบง่ายกว่าที่พวกเขาคาดเดาไว้มากซึ่งนั่นก็คือความว่องไวศิลปะเพลงดาบของอีกฝ่ายรวดเร็วว่องไวเสียจนคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ไม่อาจตอบโต้การโจมตีของเขาได้เป็นไปได้ว่าหมอนั่นน่าจะสำเร็จความเข้าใจแก่นสารของเพลงดาบที่เน้นความเร็วพละกำลังมหาศาลอาจถูกเอาชนะได้แต่ความเร็วนั้นไม่อาจถูกทำลายได้เลยเขามัวแต่วุ่นกับการค้นหาชนิดของกระบวนท่าที่อีกฝ่ายแสดงออกมาจนหลงลืมข้อเท็จจริงง่ายๆข้อนี้ไปอันที่จริงหมอนั่นแค่แสดงกระบวนท่าง่ายๆและนั่นก็คือความรวดเร็วว่องไวของเขาขอแค่ศิลปะเพลงดาบของใครคนหนึ่งรวดเร็วพอต่อให้ผู้เชี่ยวชาญระดับหวังเจี้ยนตงก็ต้องพ่ายแพ้มีทางเดียวที่จะหลบเลี่ยงศิลปะเพลงดาบอันว่องไวได้นั่นก็คือต้องเปิดฉากก่อนหรือพูดอีกอย่างก็คือเราต้องแหวกว่านี้เมื่อเข้าใจแก่นสารของพละกำลังของอีกฝ่ายหลิวลู่จีได้คำตอบในการเอาชนะศิลปะเพลงดาบของคู่ต่อสู้ขึ้นมาทันทีการป้องกันตัวถือว่าไม่เพียงพอจะกดข่มความรวดเร็วของศิลปะเพลงดาบได้วิธีเดียวที่ใช้ได้ก็คือต้องปรับความเร็วให้ทัดเทียมกันมีแต่การโจมตีอีกฝ่ายเท่านั้นที่จะทำให้เขาบีบบังคับให้ผมถ่อมตัวเผยจุดอ่อนของตัวเองออกมาได้สำเร็จหลิวลู่จีหลับตาเขาคิดคำนวณกระบวนท่าโจมตีอยู่ในใจสุดท้ายก็ตัดสินใจได้เขารู้สึกว่าขอแค่แสดงมันออกมาได้อย่างถูกต้องก็มีโอกาสเอาชนะได้เกินกว่า 70%ขณะที่หลิวลู่จีกำลังครุ่นคิดหนัก10สายตรงฝ่ายในอีก20คนก็กระโจนขึ้นสู่สังเวียนประลองทีละคนซึ่งก็เหมือนกับผู้ที่ขึ้นไปก่อนหน้าศีรษะของทุกคนกระเด็นหลุดจากบ่าไม่มีใครอยู่ได้เกินกว่า1อึดใจถึงตอนนี้ฝูงชนพากันตัวสั่นด้วยความพรั่นพรึงต่อพละกำลังของผมถ่อมตัวทุกคนเริ่มรู้ซึ้งแก่ใจภายในไม่ถึง3นาทีผมถ่อมตัวก็สังหารคู่ต่อสู้ไปถึง40คนแล้วซึ่ง7คนในนั้นรั้งอันดับ100คนแรกในการประลอง10สายตรงฝ่ายในด้วยมีแม้กระทั่งผู้รั้งอันดับ3อย่างหวังเจี้ยนตงแต่ก็ไม่มีใครเล่นงานผมถ่อมตัวได้เลยสักกระบวนท่าไม่เพียงเท่านั้นทุกคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายสังหารพวกเขาได้อย่างไรตอนแรกทุกคนต่างคิดว่าสุดท้ายก็คงเอาชนะหมอนี่ได้ด้วยจำนวนคนที่มากกว่า
แต่ตอนนี้ความมั่นใจของพวกเขากำลังถูกสั่นคลอนในความคิดของแต่ละคนผมน่ะถ่อมตัวได้แปลสภาพจากคนธรรมดาสามัญไปเป็นมือสังหารผู้โหดเหี้ยมแล้วทุกการเคลื่อนไหวของเขาก่อเกิดการทำลายล้างครั้งใหญ่ราวกับว่าสิ่งนี้ได้กลายเป็นกฎเกณฑ์ของการประลองไปแล้วไม่ได้สำคัญเลยว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะมีจำนวนมากแค่ไหนหรือทรงพลังอย่างไรเห็นฝูงชนเริ่มใจเสียหลิวลู่จีตะโกนทุกคนอย่าตื่นตระหนกเขาเป็นแค่คนธรรมดากำลังคนของเรามีมากพอจะโค่นเขาได้ถ้าเราปล่อยให้เขาฆ่าเราอยู่แบบนี้จะต้องมีพวกเราสักกี่คนที่ล้มตายหรือก็จริงเขาอาจทรงพลังแต่ก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเราจะแพ้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะมองพวกเราอย่างไรเสียเงินน่ะเรื่องเล็กที่สำคัญกว่าคือทางสำนักจะต้องลงโทษเราอย่างหนักแน่โทษฐานที่อ่อนด้อยเสียงตะโกนของหลิวลู่จีทำให้ทุกคนคลายความหวาดหวั่นในตาของพวกเขาฉายประกายของจิตวิญญาณการต่อสู้อีกครั้งพวกเราค่าวิเคราะห์ศิลปะเพลงดาบของเขาแล้วหัวใจของมันอยู่ที่ความเร็วไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่พวกเจ้าคิดหรอกขอแค่เราเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้หลิวลู่จีพูดขณะออกเดินช้าๆไปยังสังเวียนประลองข้าจะฆ่าเขาเสียเดี๋ยวนี้เพื่อแสดงให้พวกเจ้าเห็นว่ายังมีผู้เชี่ยวชาญอีกมากมายในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในได้ฟังคำพูดของหลิวลู่จีทุกคนพากันตาโตจริงด้วยเพราะพวกเขาไม่อาจทำความเข้าใจการโจมตีของผมน่าถ่อมตัวได้อีกฝ่ายจึงดูน่าสะพรึงกว่าความเป็นจริงแต่ถ้าสิ่งที่หมอนั่นมีเป็นแค่ความเร็วขอแค่พวกเขาเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าหมอนั่นก็ทำอะไรไม่ได้ศิลปะเพลงดาบที่รวดเร็วนั้นถือว่าไร้เทียมทานแต่ก็ต้องใช้ทั้งพลังชีวิตและพลังปราณในปริมาณมากด้วยขีดจำกัดของระดับวรยุทธ์ที่หอนิรันดร์กำหนดมาผมน่ะถ่อมตัวจะรักษาความเร็วระดับนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนมองเห็นทะลุปรุโปร่งขนาดนี้ดูเหมือนสหายคนนั้นจะเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะข้าว่าเขาน่าจะเอาชนะผมน่ะถ่อมตัวได้ไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะเอาชนะผมน่ะถ่อมตัวได้หรือไม่ความรู้ที่ว่าหมอนั่นใช้ความเร็วเพื่อโค่นคู่ต่อสู้ของเขาถือเป็นข้อมูลชิ้นสำคัญเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าการเสียสละของพวกเราที่ลงแรงไปก่อนหน้านี้ไม่ได้สูญเปล่าขอแค่พวกเราเล่นงานเขาอย่างไม่ลดละในที่สุดเขาก็ต้องแพ้ขณะที่หลิวลู่จีมุ่งหน้าไปยังสังเวียนประลองฝูงชนก็เปิดทางให้เขาโดยอัตโนมัติพร้อมส่งเสียงโห่ร้องกึกก้องตอนนี้หลิวลู่จีใช้ตราสัญลักษณ์นิรันดร์การอันใหม่สมญานามที่เขาใช้ก็ต่างไปจากเดิมดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาคืออัจฉริยะหมายเลขหนึ่งของศิษย์สายตรงฝ่ายในได้ยินคำประกาศอย่างมั่นใจจากผู้รับคำท้าจางเซียนอดหัวเราะหึไม่ได้เจ้าบอกว่าความเร็วคือหัวใจของพละกำลังของข้าหรือการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วที่ไหนกันมันไม่มีอะไรเลยนอกจากการกวัดแกว่งดาบแบบธรรมดาหลังจากที่ทำความเข้าใจเจตจำนงเพลงดาบแล้วยิ่งเจตจำนงเพลงดาบของนักรบผู้หนึ่งมีความทรงพลังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นภาระหนักของพลังปราณกายเนื้อและจิตวิญญาณของผู้นั้นมากขึ้นวรยุทธ์ระดับนักปราชญ์โบราณขั้นหนึ่งของเขาในตอนนี้ไม่อาจทำให้เขาแสดงศิลปะเพลงดาบที่รวดเร็วขนาดนั้นออกมาได้อันที่จริงต่อให้กายเนื้อที่มีวรยุทธ์ระดับนักปราชญ์โบราณขั้น4โลกจารึกของเขาก็ยังต้านทานแรงกดดันจากการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบที่ได้มาจากหน้าหนังสือสีทองไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้สิ่งที่เขาแสดงออกไปจึงเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความสามารถที่เขามีเท่านั้นถึงการวิเคราะห์ของอีกฝ่ายจะไม่ได้ถูกต้องแม่นยำเท่าไหร่แต่ก็เป็นความพยายามที่ดีเท่าที่เห็นดูเหมือนผู้รับคำท้าคนใหม่จะเป็นนักดาบที่เก่งกาจไม่เบาโดยทั่วไปเขามักสนใจใคร่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะมีความสามารถขนาดไหนแต่น่าเสียดายที่ตัวเขาตอนนี้ออกจะอ่อนแรงไปสักหน่อยไม่อาจใช้พละกำลังอย่างสิ้นเปลืองได้แถมเวลาก็ไม่คอยท่าจึงต้องจบทุกอย่างให้เร็วที่สุดเริ่มกันเถอะขณะที่ความคิดต่างๆวิ่งพล่านอยู่ในสมองของจางเซียนหลิวลู่จีก็ก้าวขึ้นสู่สังเวียนประลองและเตรียมพร้อมหลิวลู่จีหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดาบและพุ่งเข้าใส่อีกฝ่ายด้วยความเร็วอันน่าทึ่งราวกับพายุใหญ่เพราะความเร็วที่ใช้
ปลายดาบที่พุ่งแหวกอากาศมาจึงส่งเสียงคำรามราวกับฟ้าร้องรวดเร็วเหลือเกินกระบวนท่านี้ดูคุ้นตานะข้ารู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนสักแห่งมันคือเพลงดาบเสียงเรียกของพายุตำนานกล่าวไว้ว่าผู้อาวุโสที่คิดค้นเทคนิคนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสายฟ้าที่ฟาดอยู่กลางอากาศศิลปะเพลงดาบนี้ทำให้ผู้ฝึกฝนสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วราวกับสายฟ้าและมีพละกำลังน่าสะพรึงเหมือนพายุมันเป็น1 ใน 3ศิลปะเพลงดาบชั้นยอดที่อยู่ในหอสมุดของศิษย์สายตรงฝ่ายในแต่ก็ฝึกยากฝึกเย็นเสียจนคนส่วนใหญ่ถอดใจไปก่อนดังนั้นในบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในจึงมีเพียงคนเดียวที่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวก่อนเจ้าคงไม่ได้จะบอกว่าผู้ที่อยู่บนสังเวียนประลองคือผู้รับคำท้าคนใหม่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเสียจนฝูงชนมองตามไม่ทันเกิดเสียงอื้ออึงเซ็งแซ่เป็นที่รู้กันทั่วไปว่ามีแต่ศิษย์พี่หลิวลู่จีเท่านั้นที่เชี่ยวชาญกระบวนท่านี้ซึ่งนั่นก็เพียงพอจะยืนยันตัวตนของผู้รับคำท้าคนใหม่แล้วดูเหมือนว่าแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญหมายเลข1ของศิษย์สายตรงฝ่ายในก็ตัดสินใจรับคำท้าเพื่อสั่งสอนบทเรียนให้เจ้าคนอวดดีนั่นเจ้านั่นจบเหแน่กลยุทธ์ของเขาถูกความเฉลียวฉลาดของศิษย์พี่หลิวปราบราบคาบทุกคนตาโตด้วยความตื่นเต้นขณะส่งเสียงเชียร์หลิวลู่จีในหัวใจของพวกเขาหลิวลู่จีคือตำนานที่ไม่มีใครปราบได้เขาเป็นที่1มาถึง7 ปีแล้วและยังไม่มีใครเก่งกาจพอจะเขย่าตำแหน่งของเขาได้เลยเมื่อผู้เชี่ยวชาญออกโรงเองผมน่าถ่อมตัวยอมพ่ายแพ้แน่ไม่มีทางที่เขาจะเชิดหน้าอวดดีได้อีกบนสังเวียนประลองหลิวลู่จีไม่รู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาถูกเปิดเผยแล้วในตอนนั้นความสนใจทั้งหมดของเขาอยู่ที่ศิลปะเพลงดาบรู้ดีว่าคู่ต่อสู้สามารถเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่ผิดจากมนุษย์ทั่วไปหลิวลู่จีจึงไม่กล้าปล่อยให้กาดตกแม้แต่เสี้ยววินาทีการเปิดเผยจุดอ่อนใดๆก็ตามย่อมหมายถึงความผิดพลาดด้วยความรวดเร็วอันเหลือเชื่อของเขารุดหน้าไปได้เกินกว่า12 เมตรในชั่วพริบตาแต่ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างบางทีอาจเป็นเพราะผมน่าถ่อมตัวไม่ทันระวังหรือไม่ก็มั่นใจในความเก่งกาจจนเกินไปอีกฝ่ายจึงยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเจ้าไม่คิดจะเคลื่อนไหวหรือเจ้าเคลื่อนไหวไม่ได้หรือดูเหมือนการคาดเดาของเขาจะถูกต้องสิ่งเดียวที่หมอนั่นมีก็คือความเร็วเมื่อเขาเอาชนะความเร็วของหมอนั่นได้ก็ไม่มีอะไรที่อีกฝ่ายจะทำได้อีกชัยชนะอยู่ในมือของเขาแล้วตอนที่1977ภาพเหมือนของเขาแต่ขณะที่ความคิดนั้นวนเวียนอยู่ในหัวหลิวลู่จีก็พลันรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่อยู่เหนือศีรษะเขาเงยหน้ามองตาโตด้วยความไม่อยากเชื่อในชั่วขณะใดขณะหนึ่งนั้นอีกฝ่ายเงื้อดาบขึ้นแล้วจ้วงแทงเข้าไปที่ศูนย์กลางกระบวนท่าของเขาเฝ้ารอให้เขาพุ่งเข้าไปหาเฮ้ยเพราะหลิวลู่จีเคลื่อนไหวเร็วเกินไปจึงไม่อาจยั้งตัวได้ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรดาบนั้นก็ฟันศีรษะของเขาแยกเป็น2 ซีกคลาบร่างของเขาร่วงลงกับพื้นคนต่อไปจางเซียนตะโกนอีกฝ่ายเคลื่อนไหวรวดเร็วมากจนเขาต้องตัดสินใจใช้ดาบขวางทางซึ่งก็เป็นอย่างที่คาดไว้หมอนั่นวิ่งเข้าหาคมดาบของเขาเองทำให้เขาสังหารอีกฝ่ายได้อย่างแม่นยำโดยแทบไม่ต้องออกแรงศิษย์พี่หลิวถูกฆ่าหรือที่น่าสะพรึงกว่าก็คือผมน่าถ่อมตัวไม่ได้ใช้พละกำลังใดๆเลยทั้งหมดที่เขาทำก็แค่เงื้อดาบค้างไว้แล้วศิษย์พี่หลิวก็พุ่งเข้าใส่มันเองศิษย์พี่หลิวพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเอาชนะความเร็วด้วยการใช้ความเร็วกว่าใช่ไหมฝูงชนพากันตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวถึงตอนนี้พวกเขาใกล้เสียสติเต็มที่ขนาดผู้เชี่ยวชาญหมายเลข1ของศิษย์สายตรงฝ่ายในก็ยังถูกสังหารอย่างง่ายดายผมน่าถ่อมตัวจะต้องทรงพลังขนาดไหนมีอะไรหรือไม่มีใครกล้าสู้กับข้าแล้วหรือถ้าอย่างนั้นข้าจะถือว่าพวกเจ้าทุกคนยอมแพ้ได้หรือยังจางเซียนอดรู้สึกไม่ได้ว่าทุกคนพากันเงียบกริบหลังจากเขาสังหารคู่ต่อสู้คนล่าสุดไปจึงได้แต่ขมวดคิ้วและตั้งคำถามแม้แต่ตอนที่เขาสังหารหวังเจี้ยนตงทุกคนก็ยังไม่แสดงทีท่าแบบนี้หรือว่าคู่ต่อสู้คนเมื่อกี้คือคนดังในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในเขาจึงหันไปถามศิษย์สายตรงฝ่ายในคนหนึ่งผู้ที่ข้าเพิ่งสังหารไปคือผู้ที่ได้รับการเคารพอย่างสูงในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในหรือเปล่า
แต่เจ้าได้ยินคำถามนั้นอีกฝ่ายแทบลมจับเจ้าไม่รู้สึกว่ามีอะไรแตกต่างเลยหรือตอนที่สู้กับเขาน่ะเจ้ากำลังสู้กับผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งของสิทธิสายตรงฝ่ายในอยู่นะน่าจะรู้สึกได้ถึงรังสีพิเศษและความแข็งแกร่งเหนือชั้นของเขาแตกต่างจางเซียนขมวดคิ้วข้าควรจะรู้สึกอะไรหรือนอกจากความเร็วของเขาก็ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลยจริงอยู่ว่าคู่ต่อสู้คนล่าสุดของเขามีความรวดเร็วว่องไวแต่การที่อีกฝ่ายไม่สามารถควบคุมความเร็วของตัวเองได้ก็ทำให้ตกเป็นเป้าสังหารได้ง่ายสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับมดฝูงหนึ่งที่พยายามโจมตีมนุษย์จะต้องรับรู้ด้วยหรือว่ามดตัวไหนแข็งแกร่งกว่าตัวไหนก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างนี่ค่ะเขาคือผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งของสิทธิสายตรงฝ่ายในสิทธิพี่หลิวลู่จีสิทธิสายตรงผู้นั้นร้องออกมาเขาคือผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งหรือจางเซียนสงสัยอ่อนแอแบบนั้นนะฝูงชนในลานบ้านบริเวณยอดเขาซึ่งเป็นที่พำนักของสิทธิสายตรงฝ่ายในหวังเจี้ยนตงค่อยๆลืมตารู้สึกเวียนหัวจนต้องกุมขมับไว้ครู่หนึ่งหวังเจี้ยนตงทำสมาธิอยู่สักพักเพื่อปรับสภาพร่างกายให้เป็นปกติก่อนจะพึมพำพร้อมกับยิ้มเจือนรู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่หัวหลุดกระเด็นโดยปกติเขาคือผู้ที่สังหารใครต่อใครในการประลองนี่เป็นครั้งแรกที่ได้รับประสบการณ์การถูกตัดหัวแม้อาการบาดเจ็บทางร่างกายที่เกิดขึ้นในหอนิรันดร์จะไม่ถูกส่งต่อมาถึงโลกแห่งความเป็นจริงแต่ความกดดันในตอนนั้นก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัวถึงเราจะเสียตราสัญลักษณ์นิรันดร์การไปแต่ก็หวังว่าจะได้ทำให้สิทธิพี่ลู่จีมองเห็นข้อบกพร่องในศิลปะเพลงดาบของหมอนั่นคงจะดีถ้าเขาได้ชัยชนะหวังเจี้ยนตงพึมพำพูดกันตามตรงเขามีความยำเกรงอย่างเต็มเปี่ยมในตัวหลิวลู่จีตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะได้ร่ำเรียนกระบวนท่าที่ไร้เทียมทานสักแค่ไหนหรือแสดงศิลปะการต่อสู้ใดๆออกมาก็ล้วนแต่ไร้ค่าหากต้องเผชิญกับพละกำลังของหลิวลู่จีเขาไม่ต่างอะไรกับเด็กคนหนึ่งที่พยายามวุ่นวายกับผู้ใหญ่สำหรับตัวเขาความแข็งแกร่งของหลิวลู่จีเหมือนหลุมดำที่ล้ำลึกเกินอย่างก็เหมือนกับการสอบในโรงเรียนต่อให้คุณได้99คะแนนขณะที่อัจฉริยะคนหนึ่งได้100คะแนนความแตกต่างระหว่างเจ้ากับอัจฉริยะคนนั้นก็ไม่ได้มีเพียงแค่คะแนนเดียวแต่เป็นเพราะข้อสอบนั้นมีคะแนนเต็มแค่100คะแนนต่างหากขอแค่หลิวลู่จีมองการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้ทะลุปรุโปร่งก็คงเอาชนะหมอนั่นได้สบายก๊อกขณะที่หวังเจี้ยนตงกำลังครุ่นคิดก็พลันได้ยินเสียงเคาะประตูอยู่ด้านนอกใครกันที่จะมาตอนนี้หวังเจี้ยนตงพึ่งพำขณะลุกขึ้นยืนและเดินไปยังทางเข้าที่นี่คือบ้านพักของหลิวลู่จีคงไม่เหมาะนักหากเขาจะเที่ยวไปเปิดประตูต้อนรับแขกในบ้านของคนอื่นแต่ในเมื่อตอนนี้หลิวลู่จีกำลังต่อสู้กับผมหน้าถ่อมตัวอยู่ที่หอนิรันดร์เขาก็คงต้องทำหน้าที่รับแขกของที่นี่ไปก่อนเมื่อเปิดประตูหวังเจี้ยนตงเห็นสิทธิสายตรงจำนวนหนึ่งมองมาที่เขาจากนั้นก็ก้มศีรษะลงด้วยความหวาดกลัวหนึ่งในนั้นละล่ำละลักสิทธิพี่หลิวพวกเราขออภัยที่มาขอพบคุณอย่างกระทันหันแบบนี้แต่ยังไม่ทันจะพูดจบก็พลันรู้สึกตัวว่าผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่หลิวลู่จีต่างคนต่างหัวเราะเจือนก่อนจะรีบแก้ไขคำพูดขออภัยด้วยเถิดสิทธิพี่หวังไม่ทราบว่าสิทธิพี่หลิวอยู่ข้างในหรือเปล่ามีอะไรหวังเจี้ยนตงตั้งคำถามพร้อมกับขมวดคิ้วเขาจำคนเหล่านี้ได้แต่ไม่เคยพูดคุยกันมาก่อนพวกนี้ไม่ได้อยู่ใน 1,000 อันดับแรกของการประลองสิทธิสายตรงด้วยซ้ำทำไมถึงมาตามหาสิทธิพี่หลิวสิทธิพี่หลิวคือผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งในบรรดาสิทธิสายตรงฝ่ายในเขามีอิทธิพลมากที่นี่พวกเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องขอรบกวนเขาสิทธิสายตรงคนหนึ่งเอ่ยด้วยใบหน้าแดงก่ำเขาไม่ว่างเมื่อเห็นว่าคนพวกนี้มาขอความช่วยเหลือหวังเจี้ยนตงตอบอย่างหมดความอดทนและเตรียมปิดประตูจริงอยู่ว่าหลิวลู่จีมีอิทธิพลมากในหมู่สิทธิสายตรงแต่เขาจะต้องเหนื่อยยากสักแค่ไหนหากต้องคอยช่วยเหลือใครก็ตามที่มาเคาะประตูปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นในอนาคตจะต้องมีปัญหามากมายแน่ไม่ว่างหรือคำตอบห้วนอะไรอย่างนั้นทุกวันนี้สิทธิสายตรงฝ่ายในหญิงพยองขนาดนี้กันหมดแล้วหรือไง
ทันทีที่หวังเจี้ยนตงพูดจบเสียงเย็นเยียบของสตรีคนหนึ่งก็ดังขึ้นด้านหลัง10 สายตรงกลุ่มนั้นเขาเงยหน้ามองเห็นสาวน้อยคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาด้วยสีหน้าขัดใจอย่างรุนแรงเมื่อเห็นหน้าอีกฝ่ายชัดๆหวังเจี้ยนตงเลิกคิ้วด้วยความพรั่นพรึงเขารีบประสานมือและทักทายสิทธิพี่ไปผู้ที่เพิ่งปรากฏตัวไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก10 สายตรงขั้นสูงสุดตัวฉกาจผู้โด่งดังไปเหรินชิงไปเหรินชิงไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหรือปราดเปรื่องที่สุดในหมู่10 สายตรงขั้นสูงสุดแต่เธอมีท่านปู่ผู้ไร้เทียมทานซึ่งเป็น1 ใน 3ผู้อาวุโสใหญ่ผู้อาวุโสไปเย่แม้ตอนนี้ผู้อาวุโสไปเย่กำลังได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่มีใครกล้าฉวยโอกาสดังนั้นต่อให้ป่าใหญ่รินชิงเล่นงาน10 สายตรงขั้นสูงสุดคนไหนก็ไม่มีใครกล้าแย้มทุกคนมีแต่จะอยู่ให้ห่างจากเธอเอาไว้และพยายามเต็มที่ที่จะไม่ล้ำเส้นเธอไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจธุระของ10 สายตรงฝ่ายในแล้วทำไมจู่ๆถึงมาขอพบสิทธิพี่หลิวหรือไปเหรินชิงเห็นความข้องใจของหวังเจี้ยนตงเธออธิบายฉันมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากหลิวลู่จีในการหาตัว10 สายตรงฝ่ายในคนหนึ่งเขาน่าจะทำได้ใช่ไหมแน่นอนสิทธิพี่หลิวกับข้าไม่มีทางปฏิเสธคำขอของเจ้าแน่สิทธิพี่ไปหวังเจี้ยนตงพอยักหน้าเขาจะทำให้ไดโนเสาร์ตัวเมียตัวนี้โมโหได้อย่างไรถ้าทำท่าฮึดฮัดใส่อีกฝ่ายก็เสี่ยงกับการถูกเตะไข่แตกถึงเขาจะหงุดหงิดแค่ไหนก็ต้องฝืนไว้ขนาด10 สายตรงขั้นสูงสุดยังไม่กล้าปฏิเสธคำขอของป่าใหญ่รินชิงเลยนับประสาอะไรกับ10 สายตรงฝ่ายในอย่างพวกเขาสิทธิพี่ไปเชิญเข้ามาก่อนหวังเจี้ยนตงรีบเชิญอีกฝ่ายเข้ามาในบ้านพักหลังจากได้ที่นั่งในห้องโถงใหญ่แล้วหวังเจี้ยนตงขยับเข้าใกล้เธอเล็กน้อยและตั้งคำถามไม่ทราบว่ามี10 สายตรงฝ่ายในโง่เง่าคนไหนทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจสิทธิพี่ไปหรือบอกชื่อเขามาเลยข้าจะให้คนของข้าไปจัดการสืบเสาะเรื่องราวทันทีเขาไม่ได้ทำให้ฉันขุ่นเคืองใจหรอกแต่ฉันมีธุระกับเขาป่าใหญ่รินชิงตอบพร้อมกับขมวดคิ้วแต่ก็ไม่ยอมอธิบายรายละเอียดเธอสะบัดข้อมือจากนั้นก็นำภาพวาดชิ้นหนึ่งออกมาและพูดว่านี่คือภาพเหมือนของเขาไปเหรินชิงไม่ได้เป็นแค่นักดาบที่มีทักษะสูงส่งเธอยังเชี่ยวชาญการวาดภาพด้วยฝีมือการวาดภาพจางเซียนของเธอนั้นแม่นยำในทุกรายละเอียดทำให้ดูสมจริงมากภาพเหมือนของเขาหรือหวังเจี้ยนตงนำภาพวาดมาพิจารณาครู่หนึ่งก็สายหน้าต้องขออภัยด้วยแต่ข้าไม่เคยพบชายผู้นี้มาก่อนเขาเป็น10 สายตรงฝ่ายในมาหลายปีแล้วรู้จัก10 สายตรงฝ่ายในทุกคนในสำนักดาบเมฆเหินแต่ก็แน่ใจว่าไม่เคยเห็นชายผู้นี้เจ้าไม่เคยเห็นเขาหรือแล้วหลิวลู่จีล่ะเขาอยู่ไหนตามตัวเขามาดูภาพนี้ทีไปเหรินชิงสั่งการตอนนี้สิทธิพี่หลิวกำลังดวลกับใครคนหนึ่งอยู่ที่หอนิรันดร์หวังเจี้ยนตงรีบตอบดวลหรือไปเหรินชิงขมวดคิ้วเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหมายเลข1ของ10 สายตรงฝ่ายในไม่ใช่หรือในหอนิรันดร์มีคนที่เทียบชั้นกับเขาได้ด้วยหรือไงในฐานะผู้เชี่ยวชาญหมายเลข1ของบรรดา10 สายตรงฝ่ายในหลิวลู่จีย่อมเอาชนะคู่ต่อสู้คนไหนก็ตามได้อย่างง่ายดายไม่ใช่หรือมีเหตุผลอะไรถึงต้องไปดวลกับใครต่อใครเมื่อไม่นานมานี้มีนักดาบผู้อาจหาญคนหนึ่งใช้สมญานามว่าผมน่าถ่อมตัวปรากฏตัวขึ้นในหอนิรันดร์แต่ตอนนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะสิทธิพี่หลิวออกโรงด้วยตัวเองแล้วเขาคงเล่นงานหมอนั่นได้สบายหวังเจี้ยนตงตอบยิ้มแต่ยังไม่ทันขาดคำก็มีเสียงของหนักๆตกลงมาบนลานบ้านเมื่อมองไปหวังเจี้ยนตงเห็นหลิวลู่จีเดินเข้ามาด้วยใบหน้าซีดเผือดสิทธิพี่หลิวหวังเจี้ยนตงกับ10 สายตรงฝ่ายในคนอื่นๆรีบลุกขึ้นทักทายไปเหรินชิงยังคงนั่งนิ่งเธอชำเลืองมองชายหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาและถามว่าเจ้าคือหลิวลู่จีหรือเมื่อรู้ว่ามีแขกผู้ทรงเกียรติอยู่ในห้องหลิวลู่จีรีบประสานมือและทักทายคารวะสิทธิพี่ไปสิทธิพี่เป็นอย่างไรบ้างเอาชนะเขาได้หรือเปล่าหวังเจี้ยนตงร้อนใจหลิวลู่จีสายหน้าและตอบอย่างหม่นหมองข้าแพ้เขาเจ้าแพ้หรือหวังเจี้ยนตงทวนคำด้วยความตกใจสิทธิพี่หลิวแล้วเจ้าบีบให้เขาแสดงเทคนิคขั้นสุดยอดออกมาได้ไหมหลิวลู่จีสายหน้าอีกครั้งเข้าเล่นงานเขาทันทีที่มีโอกาส
แต่เขาก็ใช้ดาบฟันหัวข้าแบบเป็นสองซี่ก็ตามนั้นแหละข้าตาย เขาใช้ดาบฟันหัวเจ้ารื้อหวังเจี้ยนตงถึงกับผงะ ตัวเขาเต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้แต่นี่คือสิทธิพี่หลิว ผู้เชี่ยวชาญหมายเลข 1ของ10สายตรงฝ่ายในถูกปราบราบคาบในกระบวนท่าเดียว